พระเจ้าสุโธทนะ อุบาสกพุทธบิดา พระไตรปิฎกเล่มที่14พระสุตตันตปิฎกเล่มที่6มัชฌิมนิกายอุปริปันธาสพระเจ้าสุโธทนะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสีหนุและพระนางกัจจนาราชเทวี ทรงมีพระเจ้าพี่ เจ้าน้องร่วมสายโลหิต7 พระองค์ คือพระเจ้าสุโธทนะหนึ่ง เจ้าสุโกธนะหนึ่ง เจ้าอมิโตธนะหนึ่ง เจ้าโตโทธนะหนึ่ง เจ้ากนิโตธนะหนึ่ง พระนางปามิตาหนึ่ง พระนางอมิตาหนึ่ง ต่อมาพระองค์ทรงสืบทอดราชบัลลังก์สากยราชตระกูลต่อจากพระราชบิดาสีหนุครอบครองกรุงกบิลพัสดุแคว้นสกะทรงอภิเษกสมรสกับพระนางสิริมหามายาพระราชธิดาของราชวงศ์โกริยะพระนางให้การประสูติสิทธัตถะราชกุมารคันพระราชเทวีสิริมหามายาสิ้นพระชนม์หลังให้การประสูติพระโอรส7 วันพระราชาทรงอภิเษกกับนางมหาประชาบดีโคตมีผู้ทรงเป็นพระกนิษฐาของอดีตพระมเหสี พระนางประชาบดีโคตมีทรงดำรงพระองค์เป็นพระมารดาเลี้ยงของพระโพธิสัตว์ต่อมาพระนางก็ให้การประสูติเจ้าชายนันทะและเจ้าหญิงนันทาหรือลูปานันธาเมื่อพวกพราหมณ์ทำนายว่าหากพระโอรสอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีมหาสมุทรทั้ง4เป็นขอบเขตหากออกบวชจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเจ้าสุโธทนะจึงทรงหมายมั่นที่จะให้พระโอรสเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจึงทรงสั่งให้บำรุงบำเรอด้วยเบญจากามคุณทั้งสาโบกรณีประสาท3 ฤดูและหญิงงามทั้งหลายทั้งสั่งป้องกันมิให้พระโอรสเห็นสิ่งไม่สวยไม่งามโดยเฉพาะคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะเพราะพวกพราหมณ์ทำนายทูลว่าจะเป็นเหตุให้ออกบวชแม้ในที่สุดพระองค์จะไม่สามารถสมพระทัยในจักรพรรดิสมบัติแต่เมื่อทราบว่าพระราชโอรสผู้สละโลกสละเรือนออกบวชแสวงหาโมฆะธรรมได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปีที่6ทรงประกาศพระธรรมจักรที่ป่าอิสิปตานมฤคทายวันพระราชาทรงทราบข่าวจึงทรงนึกถึงต้องการพบพระโอรสในยามที่ตนเองอยู่ในวัยชราทรงส่งมหาอมาตย์จำนวน9 คนล้อมคนติดตามรวมแล้ว 9,000 คนรวมส่งไป9 ครั้งครั้งละ 1,000 คนคืออมาตย์1 คนติดตามอีก 1,000 คนเพื่อกราบทูลให้พระพุทธเจ้าเสด็จกลับพระนครกบิลพัสดุแต่ทรงล้มเหลวเพราะคนเหล่านั้นฟังธรรมแล้วเลื่อมใสศรัทธาออกบวชบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดแล้วไม่มีใครกราบทูลพระราชสารของพระราชาเลยในครั้งที่10ตัดเรียกกาลุทายีอมาตย์ผู้เคยเป็นเพื่อนเล่นกับพระโอรสมาแล้วแจ้งความประสงค์ว่านี่แน่พ่อกาลุทายีเราอยากเห็นบุตรของเราจึงส่งอมาตย์9 คนกับบุรุษผู้เป็นบริวาร 9,000 คนไปบรรดาคนเหล่านั้นแม้คนเดียวก็ไม่กลับมา
ข่าวสารก็ไม่มีก็อันตรายแห่งชีวิตของเรารู้ได้ยากเรายังมีชีวิตอยู่ปรารถนาจะเห็นบุตรเธอสามารถจะนำบุตรมาแสดงแก่เราได้หรือไม่กาลุทายีทูลว่าตนเองสามารถจะทำให้พระองค์สมปรารถนาได้และขอให้พระราชาอนุญาตการบวชด้วยพระราชาทรงอนุญาตตามที่ทูลขออมาตย์กาลุทายีพร้อมบริวารเดินทางถึงกรุงราชคฤห์ไปยืนอยู่ด้านท้ายของพุทธบริษัทในเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่จบพระเทศนากาลุทายีอมาตย์และบริวารอีก1,000 คนบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ได้กราบทูลขอบวชซึ่งพระพุทธเจ้าทรงบวชด้วยพระองค์เองด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาในเดือนเพ็ญที่4พระกาลุทายีเถระจึงได้กราบทูลพรรณนาถึงบรรยากาศตอนเริ่มฤดูฝนต้นไม้ทั้งหลายเริ่มได้รับฝนทำให้อากาศไม่เย็นจัดไม่ร้อนจัดแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าสุโธทนะมหาราชพระราชบิดาของพระองค์ทรงมีพระประสงค์จะพบเห็นพระพักตร์ของพระองค์ขอพระองค์จงทรงกระทำการสงเคราะห์พระญาติทั้งหลายเถิดตรัสว่าดีหลากาลุทายีเราจักสงเคราะห์พระญาติทั้งหลายเธอจงบอกแก่ภิกษุสงฆ์พระเถระก็ได้บอกกำหนดการเสด็จแก่ภิกษุสงฆ์และใช้ฤทธานุภาพไปบอกแก่พระราชาสุโธทนะฝ่ายเจ้าสักยะทั้งหลายอันมีพระเจ้าสุโธทนะเป็นประมุขประชุมเตรียมการรับเสด็จมีความเห็นพ้องกันว่าอารามของเจ้าสักยะชื่อนิโคธน่าลื่นลมจึงกระทำการซ่อมแซมทุกอย่างในอารามนั้นซึ่งต่อมาเรียกว่านิโคธารามในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จถึงกรุงกบิลพัสดุพร้อมด้วยภิกษุ20,000 รูปทรงข่มทิฏฐิมานะของพวกเจ้าสักยะผู้มากด้วยความถือตัวด้วยการเข้าจตุตฌานอันเป็นบาทแห่งอภิญญาแล้วออกจากฌานนั้นขึ้นสู่อากาศทำทีเป็นโปรยธุลีพระบาทลงบนพระเศียรของพวกเจ้าสักยะเหล่านั้นจากนั้นทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์พระเจ้าสุโธทนะทรงเห็นความอัศจรรย์นั้นจึงตรัสว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในวันที่พระองค์ประสูติหม่อมฉันได้เห็นพระบาทของพระองค์ผู้ซึ่งเขานำพระองค์เข้าไปเพื่อให้ไหว้กาลาลเทวินดาบทพระบาทนั้นกลับไปตั้งอยู่บนกระหม่อมของดาบทหม่อมฉันจึงได้ไหว้พระบาทของพระองค์นี้เป็นการไหว้ครั้งแรกของหม่อมฉัน 2. ในวันว่าปมงคลแรกนาขวัญหม่อมฉันได้เห็นร่มเงาต้นว่าที่พระองค์ประทับบรรทมอยู่โคนต้นนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามดวงตะวันนั่นเป็นการไหว้ครั้งที่2ของหม่อมฉัน 3. บัดนี้หม่อมฉันได้เห็นปาฏิหาริย์ที่ไม่เคยได้เห็นนี้จึงไหว้พระบาทของพระองค์เป็นครั้งที่3ของหม่อมฉันเมื่อพระราชาสุโธทนะถวายบังคมแล้วไม่มีเจ้าสักยะพระองค์ใดจะสามารถยืนอยู่โดยไม่ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย
ลำดับนั้นได้เกิดฝนโบกคลพัดตกลงมาเป็นฝนน้ำสีแดงผู้ใดต้องการเปียกก็จึงจะเปียกผู้ใดไม่ต้องการเปียกก็จะไม่เปียกแม้แต่หยดเดียวแล้วตัดเวสสันดรชาดกว่าเรื่องการบำเพ็ญทานบารมีของพระพุทธเจ้าในพระชาติที่เป็นพระเวสสันดรในวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์เสด็จบิณฑบาตในกรุงกบิลพัสพระราชาทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จออกไปบิณฑบาตตามท้องถนนก็รีบเสด็จดำเนินไปประทับยืนอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์ตรัสถามว่าเพราะเหตุไรพระองค์จึงทรงทำให้หม่อมฉันต้องได้อายเพื่อจะได้ก้อนข้าวทำไมพระองค์จึงคิดว่าภิกษุสงฆ์จำนวนเท่านี้จะไม่ได้ภัตตาหารจากหม่อมฉันพระพุทธเจ้าทรงชี้แจงว่ามิได้ต้องการจะทำให้พระองค์อับอายแต่นี่เป็นความประพฤติของพุทธวงศ์ของพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนเลี้ยงชีพอยู่ด้วยก้อนข้าวที่ได้รับจากการบิณฑบาตแล้วตรัสพระคาถาว่าบุคคลไม่ควรประมาทในก้อนข้าวที่ตนเพิ่งลุกขึ้นรับพึงประพฤติธรรมให้สุจริตบุคคลผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติย่อมอยู่ในสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าเมื่อจบพระคาถาพระราชาทรงดำลงอยู่ในโสดาปัตติผลครั้นทรงสดับคาถาต่อมาว่าบุคคลควรประพฤติสุจริตไม่พึงประพฤติธรรมให้ทุจริตผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติย่อมอยู่เป็นสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าจบพระคาถาพระราชาทรงดำรงอยู่ในสกทาคามิผลครั้นแล้วพระราชาทรงรับบาตรของพระพุทธเจ้าและนำเสด็จสู่มหาปราสาททรงถวายอาหารอันปราณีตแก่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์จนเสวยเสร็จแล้วพระราชาได้ทรงนำพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ห้องนอนของพระนางพิมพาพระนางรีบเสด็จมาจับที่ข้อพระบาทมีพระเศียรกิ้งกือที่หลังพระบาทพระราชาตรัสพรรณนาความรักความดีของพระนางให้พระพุทธเจ้าทรงสดับว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อธิดาของหม่อมฉันได้สดับว่าพระองค์นุ่งห่มผ้ากาสายะตั้งแต่นั้นนางก็นุ่งห่มผ้ากาสายะได้สดับว่าพระองค์เสวยพระกายอาหารหนเดียวนางก็เสวยหนเดียวบ้างได้สดับว่าพระองค์ละเลิกที่นอนใหญ่นางก็บรรทมบนเตียงน้อยที่ขึงด้วยแผ่นผ้าได้สดับว่าพระองค์เว้นจากดอกไม้และของหอมนางก็งดเว้นบ้างแม้จะมีพระญาติเสนอตัวมาปฏิบัติพระนางก็ไม่ยอมพระธิดาของหม่อมฉันเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติอย่างนี้แลพระพุทธเจ้าทรงรับทราบตรัสว่าแม้ในอดีตพระนางก็อยู่ได้โดยไม่ต้องมีใครดูแลแล้วตรัสเล่าจันทกินรีชาดกเป็นพระชาติที่พระองค์เป็นกินนอนถูกยิงตายกินรีก็อยู่คนเดียวยอมตายดีกว่าต้องจากถิ่นอันเป็นที่รักไปตลอดการประทับอยู่ที่นิโคทารามนี้พระองค์
ได้นำเจ้าชายนันทาและราหุลราชกุมารออกบวชจนพระราชาทรงมีความทุกโศกที่สูญเสียพระโอรสและพระนัดดาไปอีกจึงเสด็จเข้าเฝ้ากราบทูลขอว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไม่พึงบวชกุลบุตรที่บิดามารดายังไม่ได้อนุญาตซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสห้ามแก่ภิกษุแล้ววันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปเสวยพัสในพระราชนิเวศพระราชากราบทูลว่าสมัยที่พระองค์ยังบำเพ็ญทุกขกิริยาได้มีเทวดาตนหนึ่งเข้ามาบอกว่าพระองค์สวรรคตแล้วแต่ไม่ทรงเชื่อได้บอกแก่เทวดานั้นไปว่าบุตรของเรายังไม่ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณก็จะยังไม่ตายพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่ามหาธรรมปาราชาดกว่าด้วยพระชาติที่พระราชาเคยเกิดเป็นบิดาและไม่เชื่อว่าบุตรจะตายตอนหนุ่มๆทั้งที่มีคนนำกระดูกมาแสดงให้ดูทั้งยืนยันด้วยว่าไม่เคยมีคนในตระกูลตายตอนหนุ่มๆเพราะคนในตระกูลประพฤติกุศลกรรมบท10จบพระเทศนาพระราชาทรงดำรงอยู่ในอนาคามิผลเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จออกจากกรุงกบิลพัสไปประทับแรมที่กรุงเวสาลีพระราชาทรงเจ็บป่วยแต่ก่อนสวรรคตก็ทรงบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์แล้วเสด็จปรินิพพานกิจในการออกบวชหรืออยู่ป่าได้มีแก่พระราชาพระพุทธเจ้าทรงทราบแล้วเสด็จกลับมาร่วมกระทำพระสรีระศพครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จกรุงกบิลพัสคราวแรกนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมีทรงทอดพระเนตรเห็นสิริโฉมของพระพุทธเจ้าแล้วทรงเกิดพระโสมนัสว่าลูกของเรางดงามมากตลอดเวลาที่อยู่วัง29 ปีนั้นเราไม่เคยให้อะไรแม้สักว่ากล้วยสักผลแต่ให้น้ำนมส่วนที่เป็นวัตถุสิ่งของมิได้ให้เฉพาะพระองค์บัดนี้เราจะถวายผ้าจีวรแก่ลูกของเราพระนางดำริว่าหากเรานำผ้าที่มีราคาแพงจากกรุงราชคฤห์มาถวายก็ไม่ทำให้เราดีใจแต่ผ้าที่เราทำเองจะทำความดีใจให้มากกว่าเราจะต้องทำผ้าขึ้นมาเองทรงให้คนนำฝ้ายมาจากตลาดทรงขยำทรงยีด้วยพระหัตถ์ก็ได้อย่างละเอียดทรงให้สร้างโรงทอผ้าภายในพระราชวังให้เรียกช่างศิลป์มาทอผ้าส่วนพระนางทรงจับปลายกระสวยจนทอเสร็จทรงให้รางวัลใหญ่แก่ช่างศิลป์ทั้งหลายแล้วทรงนำผ้าคู่หนึ่งใส่ในหีบอันมีกลิ่นหอมทรงให้ถือผ้าแล้วทูลแก่พระราชาว่าจะนำผ้าไปถวายแก่บุตรของเราพระราชาตรัสสั่งให้เตรียมทางเสด็จข้าราชบริพารทั้งหลายปัดกวาดถนนตั้งหม้อน้ำเต็มยกธงทั้งหลายขึ้นตกแต่งหนทางเสด็จตั้งแต่ประตูพระราชวังจนถึงพระวิหารนิโคธาราม ครั้งนั้นหนทางเกลื่อนด้วยดอกไม้หลังถวายแล้วพระพุทธเจ้าทรงแสดงทักขินาวิพังคสูตร